วัสดีครับวันนี้เว็บไซต์บ้านพักพูวิลล่าไทยแลนด์ .com นะครับพามาชมบ้านพิมพ์3นะครับหาดแม่พิมพ์จังหวัดระยองนะครับผมเดินไปประมาณ30เมตรนะครับเดี๋ยวท้ายคลิปเราไปดูทะเลกันบ้านหลังนี้มีขนาด4ห้องนอน5ห้องน้ำ1ห้องคาราโอเกะ1ห้องครัวไทยแล้วก็1ห้องครัวอินดอร์ด้วยนะครับผมเดี๋ยวเราจะพาไปดูบรรยากาศรอบๆก่อนรอบๆนี้ครับจะอยู่ตรงเถิงทางเข้านะครับตรงนี้จะมีที่นั่งเล่นในร่มนะครับแล้วก็ตรงนี้จะมีที่เป็นลานจอดรถนะครับได้ 1-2 คันแล้วก็มีที่ล้างตัวนะครับก่อนลงสระที่ถ้าเกิดลูกค้าไปเล่นทะเลมานะครับตรงนี้มีร่มชูชีพให้นะครับแล้วก็สระนะครับก็ขนาดประมาณ4x6 เมตรประมาณ 3-4x6 เมตรนะครับผมอยู่ในที่ไม่ชิดครับเป็นส่วนตัวครับเพราะฝั่งนู้นบ้านหลังนึงก็จะมองไม่เห็นเราแล้วตรงนี้ก็จะเป็นร่มไม้ของเรานะครับก็คือทุกอย่างจะอยู่ในค่อนข้าง private มีโต๊ะนั่งเล่นมีบีนแบ็กแล้วก็มีห่วงยางบริการฟรีนะครับผมเดี๋ยวแอดมินขอเริ่มจากด้านในสุดเลยแล้วกันเนาะไปดูครัวไทยกันก่อนเลยครับครัวไทยจะอยู่หลังเพื่อให้บ้านเนี่ยจะได้ไม่เหม็นนะครับจะอยู่ด้านนี้เป็นครัวไทยนะครับผมบรรยากาศอย่างนี้เตาถ่านล้างจานเตาแก๊สนะครับจะอยู่ด้านนี้ส่วนครัวอินดอร์ตรงนี้จะมีเทอร์เรสบาร์นิดหนึ่งนะครับโอเคเข้ามาดูแล้วครับอุปกรณ์จานชามครกหายตรงนี้เปิดหน้าต่างได้รับกับครัวไทยส่งอาหารกันได้นะครับมีพัดลมให้นะครับมีห้องอาหารมีซึ้งมีเครื่องปิ้งขนมปังหม้อหุงข้าวพัดลมแล้วก็มีสิ่งล้างจานด้านบนอีกมีถังน้ำแข็งอีกให้บริการครบเลยนะครับผมต่อมาตรงนี้นะครับจะเป็นห้องคาราโอเกะห้องรับแขกห้องทานข้าวในร่มนะครับผมที่จะไม่มีชุดโซฟาจะเป็นชุดแบบนี้เลยนะครับก็คือมีเครื่องคาราโอเกะมีโปรแกรมมีไมค์ลอยนะครับเป็นชุดแบบนี้เลยครับแล้วก็ตรงนี้จะมีพัดลมสามารถเอาไปด้านนอกได้ที่นี่สามารถสั่งอาหารได้นะครับด้านข้างมีร้านอาหารอยู่นะครับแล้วก็ตรงนี้จะเป็นห้องน้ำส่วนกลางนะครับจะไม่สามารถอาบน้ำได้จะมีของสุขภัณฑ์ผู้ชายด้วยนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูห้องนอนห้องแรกที่อยู่ในนี้ก่อนแล้วกันเนาะเป็นห้องนอนห้องที่4แล้วกันเราไล่4 3 2 1เป็นเตียง5ฟุตนะครับขนาด2เตียงนะครับเสริมไม่ได้นะครับเพราะไม่มีที่แล้วครับที่นี่นะครับแล้วก็มีทีวีได้เป่าผมนะครับเดี๋ยวพาไปดูครับตัวนี้มีห้องน้ำในตัว1ห้องนะครับแยกอาบน้ำได้ครับผมโอเคครับเดี๋ยวเราไปดูอีกห้องครับเดินผ่านห้องรับแขกเหมือนเดิมนะครับเดินออกมาเอาท์ดอร์ด้านบนไม่ต้องกลัวเปียกนะครับจะมาสู่ห้องนอนห้องที่3ครับห้องที่3เป็นเตียงขนาด6ฟุต1เตียงและเตียงขนาด3ฟุต1เตียง3ฟุตครึ่ง1เตียงมีทีวีให้นะครับแล้วก็ที่แขวนเสื้อผ้าแล้วก็ห้องน้ำในตัวเช่นกันครับเพราะที่นี่มีถึง5ห้องน้ำทุกห้องเป็นห้องน้ำในตัวทั้งหมดครับโอเคครับเป็นของ PSI นะครับโอเคแล้วก็ห้องที่2ครับผมห้องที่2แอดมินพามาดูห้องที่2โอเคเหมือนกันครับเป็นเตียงขนาด3ฟุตครึ่ง1เตียง6ฟุต1เตียงแล้วก็มีห้องน้ำในตัวฟังก์ชันเหมือนกันครับห้องน้ำเหมือนกันครับโอเคครับต่อไปครับห้องสุดท้ายนะครับห้องสุดท้ายเป็นเตียงขนาด5ฟุต2เตียงนะครับแล้วก็มีแอร์มีเครื่องทีวีแล้วก็ห้องน้ำตกแต่งเหมือนกันนะครับผมแล้วเดี๋ยวท้ายคลิปนะครับเราไปดูทะเลกันครับสำหรับบ้านพิมพ์3เนี่ยครับอันนี้แอดมินจะพาไปดูทะเลกันนะครับหลังที่เราซ้ายมือใกล้ที่สุดก็เป็น2พิมพ์3พิมพ์4พิมพ์5ขวามือหลังรถคันนี้จะเป็นพิมพ์1นะครับทางเดินร่มรื่นครับตรงนี้ตั้งแต่จุดตรงนี้ไปไม่ให้อนุญาตเอารถเข้ามาเพราะตรงนี้เป็นที่ส่วนบุคคลไม่อนุญาตให้กลับรถนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันครับตรงนู้นที่นี่เตรียมเก้าอี้ผ้าใบมาให้นั่งเล่นได้นะฮะเดี๋ยวเราเดินไปดูกันอาจจะจับเวลาไปพร้อมแอดมินเลยเพราะแอดมินไม่ตัดครับเนี่ยบรรยากาศร่มรื่นครับผมตรงนี้จะเป็นบ้านของท่านไม่ได้ปล่อยเช่านะครับวันนี้เรามาถึงนะครับประมาณเที่ยงตรงพอดีซึ่งน้ำขึ้นนะครับชายหาดจะเหลือน้อยนิดนึงซึ่งถ้าตอนบ่ายๆเย็นๆนะครับน้ำจะลงจะเห็นชายหาดขนาดใหญ่เลยตามในภาพนี่ครับตอนนี้เตียงผ้าใบนั่งเล่นได้ครับเตียงเล็กๆลมเย็นครับนี่ครับจับเวลาแล้ว1 นาทีพอดีนะครับตรงนี้ก็จะเป็นด้านขวาก็จะมีคาเฟ่เล็กๆนะครับให้บริการนะครับมีเตียงชายหาดนะครับหาดทรายนะครับบรรยากาศดีครับในขวามือก็จะเป็นอ่าวอย่างเงี้ยครับเขาทำให้เราขึ้นได้แรงมันจะมีอ่าวทั้งซ้ายทั้งขวานะครับ
นะครับน้ำทะเลก็ดูสีดูก็ได้ครับนะฮะเนี่ยครับน้ำใสครับหาดสวยครับผมที่ระยองหาดแม่พิมพ์ค่อนข้างดีนะครับเท่าที่สุดที่ผมไปถ่ายมาแล้วตั้งแต่หาดที่ระยองนะครับอันนี้ครับหากใครสนใจนะครับติดต่อมาไหว้ติดต่อเข้ามาได้ที่บ้านพักภูวิลล่าไทยแลนด์ .com ได้เลยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ